ไปแล้วนะเดลีแวะมา4 ชั่วโมงไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่ในสนามบินมาถึง5 โมง3 ทุ่มไปแล้วก็ไม่นานนะนั่งทำงานน้ำอะไรไปผมจะไปสารนาฏนะเรียกอูเบอร์ก็ดูท่าเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาหรือเขาหลงหรืออะไรก็ไม่รู้นะเขาก็เลยเรียกออโต้คันแรกเขาก็บอก400ผมก็ไม่ต่อสักคำเลยปากหนักไปหน่อยก็ไประยะทาง12 กิโลใช่พี่จ่าไหมเขาจะยืนตาม4 แยกแต่เขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะเขาแบบนี้หลาย4 แยกอยู่แต่แกก็ไม่ค่อยทำอะไรอ่ะแกก็สะบัดบอกจากโรงแรมประมาณ40 นาทีผมไม่รู้ว่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะไหมศาสนาพุทธเป็นพื้นที่ของศาสนาพุทธนะแต่น่าจะมากกว่าแถวนอกเมืองพะยาผมอยากจะหาอะไรทานก่อน40 นาทีมาถึงแต่ผมอยากจะหาข้าวทานก่อนเพราะว่าผมชอบมาที่นี่ผมชอบกินตอนจนตัวตอนหิวแย่ๆแล้วอะไปเดินข้างในผมเมื่อกี้รู้สึกมีคนวิ่งมาล้อมเพียบเลยแต่ผมพอดีโทรศัพท์เข้ามาผมเลยรับโทรศัพท์เลยเขาหายกันไปหมดแล้วดีละเดี๋ยวผมจะไปอะไรทานก่อนดีกว่ามีอะไรที่ปลอดภัยสำหรับเราสารนาฏแต่ก็ดูคึกคักอยู่นะน่าจะเป็นพวกไกด์แหละที่มาต้อนรับเรามันต้องซื้อตั๋วแต่ไม่รู้ซื้อยังไงโอ้มีคนรวมกันเต็มเลยแต่ผมไม่รู้ซื้อตั๋วยังไงเดี๋ยวไปถามเขาก่อนเขาไม่มีเจ้าหน้าที่เลยเหรอท่านร้านนี้เขาเปิดหรือเปล่านะมีหลายประเทศเปิดหรือเปล่าดูมืดAre you open บรรยากาศร้านอาหารในอินเดียก็คล้ายๆกันนะเหมือนร้านฟูจิอาลีดูเผินๆมันจะเป็นเวจจี้อีกแล้วเนี่ยแต่นี้หาเนื้อกินยากมากอะไรดีวันนี้ไม่รู้จักสักอย่างเขาทำเหมือนค็อกเทลเราเหมือนร้านฟูจิตรงนั้นแหละแต่ก็ยังดียังมีแอร์อยู่บ้างนะไปกินเขาจะต้นไม้ผมสั่งชีสแซนด์วิชท่าทางจะมีเนื้อหนังบ้างแต่มันอาจจะมีแต่ชีสอย่างเดียวก็ได้เพราะดูแล้วมันเป็นแบบเวททั้งนั้นเลยเนี่ยไม่มีแกะมีแพะอะไรบ้างเลยโอเคโคดิ้งคือโค้กนี่เป็นแซนด์วิชนะน่าจะเวททางร้านอ่ะก็มื้อนี้ก็ตกราว100 บาทไทยผม
ผมลงจากรถผมก็ถามคนขับนะ400ผมกะจะผมไม่อยากจ่ายแบงค์200 2 ใบหรือแบงค์100ออกผมก็ถามเขาว่ามีแบงค์100ไหมเขาก็ให้ผมมา100ผมก็จ่ายเข้าไป500เขาก็ดีใจนะเขาได้แบงค์500ไปก็โอเคเราได้แบงค์100มาเอาไปใช้ต่อเวลาเช็คบินมาเนี่ยเวลาจ่ายตังค์เนี่ยมันจะมีเศษ10รูปี20รูปีเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นเรามองเป็นเศษตังค์นะแต่สำหรับเรานี่ไม่เลยนะมันเป็นสิ่งที่มีค่าของเรามากเป็นสิ่งที่มีค่ามากเขาไม่มีจ่ายตังค์หรอกลืมหยิบหมวกมากางร่มได้ไหมเนี่ยบอกรถสรุปกางร่มเขาไม่เก็บตังค์เนี่ยผมเดินมาเห็นเขามายืนลุมๆกันปรากฏว่าไม่มีไกด์มาลุมเห็นเขามายืนข้างหน้ากันเยอะแยะหมดเขาจะเป็นไกด์ผีหรืออะไรแต่มีขอทานแน่นอนแต่ผมก็พูดกับกล้องไปเขาก็ท้อเมื่อกี้ยังพูดค้างอยู่อ่ะเวลาไปทานอาหารเนี้ยเขาอาจจะเห็นเขาอาจจะนึกว่าเรามองเป็นเศษตังค์นะแต่ก็ต้องตัดใจติ๊บไปเข้าไปบ้าง20 บาทเนี่ยคือสุดยอดปรารถนาของเราเลยเหรียญ20 รูปีเนี่ย20 รูปี50 รูปีเนี่ยเห็นที่ไหนต้องสะสมไว้ปัญหาที่มาทานอาหารที่อินเดียก็คือยังไม่เคยสั่งอะไรได้อย่างที่เราอยากจะทานแต่ก็รู้แล้วว่ามันอยู่ที่ภูมิภาคที่เราอยู่ถ้าเป็นอันนี้เขาเรียกว่าผมเป็นญี่ปุ่นนะถ้าเป็นย่านนี้ยากยังไงก็ถ้ามีเนื้ออย่างมากก็คือเนื้อไก่ผมดันไปถามเขาวันนั้นไปกินที่ไหนนะจำไม่ได้ละที่กัลกัตตาที่ไหนไม่รู้อย่างที่กัลกัตตาเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใช่ชาวพุทธนะเนี่ยเขาบอกที่มากันเนี่ยมากันเยอะแยะนะแต่เขาก็ไม่ใช่ชาวพุทธเข้ามาจากกัลกัตตามาจากอะไรเขามาเที่ยวกันผมนึกว่าพวกนี้เป็นชาวพุทธดูเขาแต่งตัวเรื่องอาหารต่อคือมันอยู่ที่ถ้าคุณอยากถ้าแบบนึกถึงอาหารอินเดียเนี่ยจะนึกถึงแพะแกะอะไรพวกนี้ใช่ไหมเหมือนบ้านเราเนี่ยแต่ที่นี่มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกถ้าจะกินเนื้อเนี่ยมันต้องไปย่านมุสลิมเขาจะทานเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อแพะอะไรกันเงี้ยถ้าเป็นฮินดูเนี่ยส่วนมากเขาจะกินเวจจี้ทั้งนั้นเลยไปสั่งเขากินกันแบบไม่มีผมไม่เห็นอย่างมากที่สุดก็ไก่ก็ร้านเมื่อกี้ก็ไม่มีไก่นะมีเปล่าไม่รู้หาตั้งนานคือที่กัลกัตตาก็คือพิเศษก็คือมีปลาเพราะอย่างนั้นอย่าไปถามไปแสดงความเปิ่นว่าบีฟอะไรเงี้ยมันคือคนจีนดูเขาไม่กินผมลืมไปแล้วก็หมูนี้ก็ยิ่งไม่มีเลยผมมันก็ไม่เห็นบ้านใครเลี้ยงหมูนะถึงแม้เราบอกว่าคนอินเดียไม่ใช่อิสลามแต่เขาก็ไม่กินหมูกันนะยังไม่เห็นในเมนูมีแต่แกงถั่วแกงอะไรวนเวียนอยู่เงี้ยเราจะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถิ่นแถวคนซิกก็น่าจะเป็นเวจเทเบิลอีกแหละเป็นเวจจี้มีวัดไทยร้อนนะผมปกติจะ
จัดหมวกไว้แต่ลืม แต่ว่าพอดีในกระเป๋าเล็กเนี่ยมันมีร่มอยู่ก็เลยเอาร่มมากางซะงั้น มาชะโงกถั่วอีกแล้วไปหาคนไทยเรามีพระไทยอยู่แถวนี้ อยากพูดภาษาไทยบ้างแต่ก็พูดอยู่เนี่ยพูดอยู่ทุกวันบางทีคนขับรถรอรับเยอะผมก็ทักเขาเป็นภาษาไทยผมลืมอ่ะบางทีก็มารอนานแล้วเหรออะไรเงี้ยเขาก็คำท่าของผมพูดอะไรวะไม่รู้ตรงไหนสารนาฏกันเนี่ยเยอะไปหมดเลี้ยวขวาแต่ตรงนี้เขาน่าจะเก็บตังค์แล้วนะเริ่มมีการกั้นประตูกั้นอะไรแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยคือแต่ภาษาฮินดีเท่าที่รู้มาก็คือซื้อตั๋วต้องสแกนเนี่ยแล้วผมจะเข้าได้ไหมเนี่ยทำอย่างอื่นได้ไหมสังชาติ300แต่บินเทคนี่25ไม่รู้ผมเข้าขายหรือเปล่านะต้องโชว์พาสปอร์ตเลยแต่ผมจะซื้อได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละทำไม่ออนไลน์สุดยอดอ่ะเห็นไหมตรงนี้ชาวต่างชาติ300รูปีบินเทค25รูปีเขาพูดอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องนะผมฟังไม่รู้เรื่องแต่ผมพูดคำเดียวว่า I'm from Thailand แล้วผมก็ยื่นให้เขา25รูปีเขาก็บอก Thailand แล้วเขาก็ปริ้นตั๋วให้ผมเลยสุดยอดใช้ความเป็นไทยครับบิมเทคนี่ก็คือประมาณโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศมีประเทศไทยด้วยถ้าเป็นฝรั่งญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็โดนไม่รู้ญี่ปุ่นอยู่ในโครงการแล้วนะแต่ถ้าชาวต่างชาติเนี่ย300แน่นอนผมบอก I'm from Thailand เขาก็พยักหน้าเขาบอก Thailand แล้วเขาไม่ดูพาสปอร์ตดูอะไรเลยนะเขาก็เป็นตั๋วให้ผมเลยก็โอเคนะใช่หน้าถ้าเป็นไทยเขาคงเชื่อแล้วผมคนไทยเอาหน้าผมจะออกอินเดียผมไม่จำเป็นต้องฟอร์มเป็นคนไทย อันนี้ออกฝรั่งเนี่ยเขาอาจจะขอดูพาสปอร์ตอันนี้คือทำเมฆคัสถูปจริงผมคุยกับไกด์ว่าหลายรายนะแต่ก่อนจะมาด้วยซ้ำค่าใช้จ่ายสูงมากมีค่าไกด์ค่ารถไกด์2 คนอะไรโลคอล1 คนอะไรเขาไม่รู้แต่ผมมานี่ก็คือค่ารถมา100 กว่าบาทค่าตั๋ว7 บาทHello sir, excuse me, one selfie. Okay. Thank you. One selfie लेना. มาที่อย่างนี้อย่าคิดว่าจะได้อะไรฟรีๆนะครับมีใครมาทำอะไรให้เราฟรีๆมีไหมทำเมฆคัสถูปผมไม่ต้องเข้าฉากก็ได้นะโอ้แต่ร้อนเขาจะมาขอถ่ายรูปกับผมหรือว่าเขาจะมาถ่ายรูปให้กับเราเนี่ยวันเซลฟี่คืออะไรอันนี้สถานที่แสดงปฐมเทศนาหรือเปล่านะผมยังไม่ได้ดูป้ายอะไรเลยผมรู้จักเจดีย์นี้เจดีย์เดียวเพราะเห็นในรูปบ่อย
ไหนๆก็เป็นคนพุทธแล้วไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรเกิดที่นี่นะครับ เราชาวพุทธผมก็เรียนรู้ไว้นะแต่ว่าจะให้เข้มข้นเก่งกล้าเหมือนคนที่เขาอินทรีย์แก่กล้านั้นก็ยังก็เดินสายกลางมากๆกลางไปทางไหนก็ไม่รู้ อะไรที่มันไม่อะไรล่ะ ไม่เครียดอะอะไรที่มันสบายๆไม่ปล่อยเกินไป ไม่ตึงเกินไปถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่ามันตึงมันเครียดก็เบาๆทิ้งๆมันไปบ้างวันนี้แม่แนวพุทธศาสนา เดี๋ยวไปหาล้มไม้หน่อยถ้าคนไม่รู้อาจจะจ่าย300นะเพราะเมื่อกี้ผมถามคนขับรถอ่ะเขาก็บอกว่า300ผมก็รู้ว่าเท่าที่รู้มามันไม่เยอะขนาดนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรมาดูป้ายเอาเขาก็จะรอผมนะผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ผมอาจจะกลับเร็วก็ได้แต่จะให้เขารอมันก็เขาอยากได้งานกลับไปแหละเพราะที่นี่มันก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ12 กิโลเหมือนถ้าขยาไปเมืองขยาประมาณนั้นนะที่นี่ก็จะมีรถอยู่นั่งตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมทานอาหารนะผมได้เหรียญมาจากร้านอาหาร4 เหรียญเขาตั้งใจทอนเป็นเหรียญมาแหละแต่ว่าผมก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับผมก็นะแต่ผมก็ทิปให้เขาไป2 เหรียญแล้วโชคดีที่เก็บเอาไว้เอามาซื้อตั๋วนี่ได้ ถ้าผมจ่ายแบงค์100ไปเนี่ยพี่คนขายตั๋วเขาอาจจะโมโหผมก็ได้นะเขาอาจจะไม่ใจดีมึงผมยื่นให้เขาไป25พอดีเป๊ะเลยแล้วเขาก็เป็นมาให้ผมมันก็มีที่ลมลื่นนะคนอินเดียเขาก็มาเที่ยวกันอ่ะมันเป็นเหมือนสวนสาธารณะของเขาอ่ะคนเข้ามาเที่ยวนี่ผมเห็นมีหมดนะมุสลิมฮินดูแต่ผมก็ยังไม่เห็นว่าใครเป็นพุทธชัวร์แค่อยากเจอแค่นั้นอยากรู้ว่าเขาทำนี่ส่วนใหญ่จะฮินดูก็มาเที่ยวสวนสาธารณะบ้านเขามีร่องรอยอารยธรรมสมัยพุทธกาลแต่จริงกรมศิลป์เข้ามาบูรณะใหม่เพิ่มใหม่อะไรหรือเปล่านะผมว่านะมันต้องมีบ้างอะกรมศิลป์อินเดียวันนี้ผมเมื่อคืนผมเพิ่งเช็คสภาพอากาศเขาบอกวันนี้ความร้อนขึ้นสูง40ร้อนมากอะจริงๆเมื่อคืนนี่นอนที่โรงแรมเดี๋ยวกลับไปค่อยเล่าดีกว่าผมเดี๋ยวดราม่าอันนี้จะเป็นซากอะไรของเขาอาจจะเป็นกุฏิกรมศิลป์อินเดียเขามาบูรณะตรงนี้เย็นดีนั่งตรงนี้ดีกว่าถ้าผมไม่ลืมผมจะกลับไปเล่าเรื่องเมื่อคืนนี้ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรสักวันต้องคิดนึกถึงเรื่องนี้จริงๆผมชอบอยู่คนเดียวเนี่ยผมชอบไม่ต้องอยู่คนเดียวผมชอบนั่งนึกเรื่องประวัติศาสตร์ว่าอะไรมันเกิดขึ้นตอนไหนอะไรเงี้ยอีกเรื่องที่ผมชอบก็คือสามก๊กก็คือ
จะเกิดขึ้นในช่วงพศ700 800แล้วเรานั้นนะก็คือเป็นเรื่องที่นานนะถ้าเรานึกถึงสามก๊กนึกถึงปราสาทนครวัดนครธมมาชูปิกชูอะไรเงี้ยอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังซึ่งสามก๊กเนี่ยน่าจะเกิดก่อนเพื่อนเลยประมาณพศ700 800เราคิดดูนะสมัยนั้นเมืองจีนเขามีขนาดไหนแล้วก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมจะไปในแนวสามก๊กนะแค่คิดเฉยๆยังตอนนี้มาคนเดียวก็มาที่นี่ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็คือผมว่าไปที่ไหนก็ได้ ไปจีนมันง่ายกว่าก็ไปนั่งศึกษาไม่ได้ศึกษาไปนั่งดื่มด่ำกับพื้นที่ตรงนี้โจโฉเคยเดินเล่าปีเคยเดิน คือจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้2,560 กว่าปีขึ้นไป2,570หรือ2,600 ปีขึ้นที่แล้ว เกิดตรงนี้ ซึ่งขณะนั้นแต่ละส่วนของโลกเกิดอะไรขึ้นพยายามผมชอบเอามาเทียบกันเนี่ยอย่างสามก๊กเนี่ยถ้าไปก็คือบางเมืองซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดังหรอกก็มีหลายเมืองแต่ก็ยังไว้โอกาสเราต่อไปไม่มีอารมณ์ คือจะบอกว่าสมัยนั้นมันก็มีพศ700 800นี่เขาก็มีวิทยาการมีศิลปะอะไรเยอะแยะแต่มันจะภาพมันจะเหมือนกับที่เราเห็นในทีวีหรือเปล่าเพราะแล้วมันคือหนังเขาสร้างมาทำไมมันแต่งตัวเขาอาจจะแร้นแค้นกว่าที่เราเห็นในหนังก็ได้นะไม่รู้แล้วก็หลังจากนั้นก็อีกประมาณ1,000 ปีต่อมานะก็จะพระเจ้าสุริยวรมันก็สร้างนครวัดนครธมซึ่งคนบางคนอาจจะอาจจะคิดว่าใกล้เคียงกันหรือนครวัดนครธมนี่สร้างมีก่อนสามก๊กจริงๆแล้วเพราะมันเป็นหินทั้งนั้นเลยนะยุคนั้นอะแต่ก็ไม่นะเพราะหลังจากนั้น1,000 ปีถึงเกิดนครวัดนครธมแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นอีก100 ปีต่อมาก็เป็นยุคพ่อขุนรามคำแหงยุคสมัยสุโขทัยของเรานะประมาณปี1800หลังจากนั้นอีก100 กว่าปีก็เกิดสร้างอินคาก็สร้างมาชูปิกชูประมาณปีพศเกือบผมจำไม่ได้แล้วเกือบ2,000แล้วมั้งนั่นแหละก็หลังจากชูปิกชูนี้สร้างหลังจากยุคพ่อขุนรามคำแหงพอสร้างมาชูปิกชูก็อีก100 ปีต่อมาก็อยุธยาก็เสียกรุงครั้งแรกปี2110ใช่หรือเปล่า2110จำไม่ค่อยได้แล้วครั้งที่2นี่พศอะไร2310แต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวมั่ว นั่นแหละก็ต่อมาอีกก็ไล่กันไปเรื่อยเนี่ยเพราะผมชอบลำดับเรื่องราวแบบเนี้ยมันก็สนุกดีมันเห็นภาพแล้วเวลาเราไปตรงจุดนั้นเราก็จะรู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นมันเคยมีใครมาเดินอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยนะเป็นนักจินตนาการเดี๋ยวเขามาซ้อมบทบาทอะไรกันอะโรลเพลย์อะไรเห็นเขามายืนปรึกษาข้างๆผมเมื่อกี้เนี่ยทำอะไรไม่รู้เริ่มมาซ้อมขอแต่งงาน โอ้ซากปรักหักพังกันหน่อยผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะที่เนี่ยไม่ได้ห้ามนู่นห้ามนี่ถ้าก็มีคนขึ้นไปปีนเล่นเจ้าที่เขาจะเห็นไหม
มีเด็กวิ่งมาซนมูลคันธากุดีใช่เหรอ It is the ผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะมูลคันธากุดีมูลคันธากุดีตกลงอยู่ที่สารนาฏนี่เองเจ้าเคยประทับอยู่ที่นี่อันนี้ใช่เหรอสมัยพระเจ้ามีรูปพวกนี้แล้วเหรอที่อื่นก็อาจจะเข้มงวดกว่านี้นะแต่ที่นี่ไม่เดินกันสบายเหมือนสวนสาธารณะแห่งหนึ่งผมก็จำได้บางเรื่องนะเรื่องพุทธประวัติจำได้ไม่เยอะแต่รู้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่แขวงเมืองพาราณสีนี่แหละแขวงเมืองพาราณสีเดินมาจากขยานะมาโปรดปัญจวัคคีย์ที่นี่ทางความมือเหลืองๆนั่นน่าจะเป็นเจดีย์พุทธคยาจำลองผมเดาเอาทั้งนั้นนะรูปทรงคล้ายๆกันแต่เขาอาจจะเป็นเจดีย์จริงๆก็ได้
เด็กเข้ามาเล่นกันเพลินเลยเนาะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อะไรชิ้นส่วนทั้งหลายที่เขาทำเกินไว้ ตีโคตสารนาฏอันนี้อะไรมอนัสตรี1 ทำมาจากชินวิหาร อ๋อ อันนี้สร้างหลังพระเจ้า ประมาณพศ1,200 1,200ก็ก่อนพ่อขุนราม เห็นไหมก่อนพ่อขุนราม แต่หลังสามก๊กอย่างนั้นเนี่ยสามก๊กเกิดไปแล้วจะสวนลมอะไรอีกละแต่ผมว่าทำธุรกิจที่อินเดียนะ ที่อยากทำคืออะไรรู้ไหมโรงน้ำแข็งหลอดทำไมอินเดียเขาไม่มีน้ำแข็งแบบบ้านเรา ไปที่ไหนไม่มีอะไรที่มันกินแล้วชื่นใจไม่มีเลย นั่งแบบเย็นๆชื่นใจ กินเบียร์ก็ไม่น่ามีน้ำแข็ง ตู้เย็นเขาไม่ค่อยเย็นอ่ะตู้เย็นที่นี่เขาไม่ค่อยเย็นบางโรงแรมไม่มีตู้เย็นในห้องด้วยซ้ำนะเพราะกลัวเราซื้อมาแช่ไว้หรือเปล่าถ้าห้องไหนมีตู้เย็นผมจะซื้อโค้กมาแช่ไว้ต้องไปหาแกะกินต่อเดี๋ยวเมืองต่อไปก็ไม่มีเมืองต่อไปเขามีแกงถั่วแกงผักอะไรเหมือนเดิมถ้าอยากกินแกะนี่เลยต้องไปซินเกียงอุยกูร์กินแกะกันนี่ว่าเล่นอินเดียเขาเหมือนประเทศมังสวิรัตินะเขากินแกงเนื้อให้แกงถั่วแกงผักกินนานแต่ทำไมตัวเขาตุ้ยนุ้ยทั้งนั้นเลยหุ่นเขาแต่เขากินชีสกินอะไรพวกนี้วัดไทยรู้สึกจะอยู่มุมอยู่ตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่แหละตรงทะลุประทับยืนเมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นไม่เสียตังค์แต่ไม่แน่ใจมีภิกษุไทยอยู่เปล่าอาจจะมีบ้างนะแต่ที่ผมเคยดูในทีวีนี่เขามีภิกษุอินเดียนะเขาพอพูดไทยบ้างได้บ้างเพราะเขาลิงก์กับคนไทยแล้วก็เปิดโรงเรียนสอนเป็นวัดพุทธเปิดโรงเรียนสอนชาวอินโดชาวอิสลามส่วนใหญ่จะเป็นชาวอินโดนะซึ่งเขาก็ไม่ซีเรียสหรอกเขาก็ส่งลูกมาเรียนหนังสือกับศาสนาพุทธห้องน้ำที่นี่จะเป็นยังไงนะยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ยถ้าไม่ใช่ที่สนามบินก็ไม่ได้เข้าที่อื่นเลยเพราะนั้นไปปั๊มเปิดไม่เป็นเขาไม่มีโถฉี่เหมือนบ้านเรานะโอเคนะได้น้ำเย็นลูกน้ำลูกตามีที่ชาร์จแบตด้วยแต่ไม่รู้เสียบได้เปล่าที่เกียรควักมาลองดูแล้วไม่น่าได้ก็มีแบบโถชักโครกกับโถหย่อนระเบิดนั่งราบกับนั่งชักโครกแต่ก็สะอาดดีแต่ผมไม่ได้เปิดเข้าไปดูนะผมเห็นป้ายไม่จำเป็นก็ไม่อยากเปิดเข้าไปแต่ก็ดูท่าทางน่าจะสะอาดอยู่
ในน้ำเย็นลดอุณหภูมิรู้สึกว่าชุดเล็กๆเขากลับกันไปเยอะ चला เราก็กลับบ้างดีกว่าไปหาอะไรเย็นๆกินสักหน่อย खाना कर นี่ก็เป็นสาวๆอินเดียเขาจะเป็นพุทธหรือฮินดูจริงๆจะถามก็ได้นะ แต่ว่าไม่รู้มาเสียมารยาทหรือเปล่าเนี่ยบางทีเขาสงสัยเราถามทำไมเมื่อกี้ผมตอนเข้ามาตอนแรกผมถามไปเจ้าหนึ่งเขาก็บอกเขาเป็นฮินดูเขาอยู่กับกัตตาร์เขาก็ทำท่าทางเหมือนสงสัยว่าเราถามทำไมนั่นแหละแต่เราก็บอกว่าแค่อยากรู้ว่ามีชาวพุทธอยู่แถวนี้เปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะนึกว่าเราหวงที่หรือเปล่า ไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งกลับจากภูเก็ตมา6 เดือนที่แล้วเขาชอบเมืองไทยผมเจอคนอินเดียแล้วบอกรู้มาจากเมืองไทยนะโอ้ยรักเมืองไทยทั้งมาเตะฟุตบอลได้ไหมเนี่ย I'm Chipak Metalisi. I'm Chipak. เขา ที่เขามาส่วนใหญ่ก็คงมาอันนี้ตอนกำลังขุดเลยใช่ไหมเนี่ยเพิ่งขุดเจอนะกระทรวงวัฒนธรรมโอ้โหแหล่งใหญ่เขามีจริงเขามีหลักฐานอ้างอิงครับแหวงเมืองพาราณสีถ้าเขาเข้ามาก็คือมาพักผ่อนหย่อนใจเหมือนสวนสาธารณะเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกผูกพันอะไรมากมายอินสตีกระทรวงวัฒนธรรมนี่ก็ขุดจริงๆนะครับไม่ใช่มาเอาปูนไม่ใช่เอาปูนมาโปะเล่นๆนะ यहीं पर प्रथम मतलब ये किया था Memorial ทำเมฆสถูป However, the present diameter of this solid cylindrical is 28.5 meter at the base and 33.535 meter in height. So its total height is ชื่อเดิมคือธรรมจักรสถูป including the foundation. The structure consists of a circular stone dome. चलो. เอาละ7 บาทก็คุ้มแล้วหลบลมร้อนโอ้แต่ร้อนจริงๆวันนี้ไอร้อน ตอนผมลุกขึ้นเนี่ยผมยังคิดเลย เพราะว่า ช่วงเนี้ยมัน ถ้าเกิดอะไรผิดปกติตัวเองก็ต้องระวังเลยนะ ผมว่าเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามานานละแต่ถ้าอาการอะไรผิดปกติต้องหยุดละเมื่อคืนเนี้ยโอ้ยไม่อยากเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าจริงๆผมก็ไปมาสังเวชนียสถาน4 ตำบลนะตำบลอุลุเวลาเสนานิคมนั่นก็ไปที่พุทธคยา4 ตำบลก็คือประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนามันจะต้องมาคุยตรงนี้ด้วยแสดงปฐมเทศนาปรินิพพานประสูตินั่นอยู่ในปานก็ยังไม่ได้ไปหรอกปรินิพพานก็อยู่กุสินาราอันนี้คือแสดงปฐมเทศนามาแล้วแห่งเมืองพาราณสีป่าอิสิปตนะมฤคทายวันส่วนตรัสรู้ก็ที่ตำบลอุลุเวลาเสนานิคมเมืองขยา
เมืองขยารัฐพิหารสมัยนั้นน่าจะขึ้นอยู่กับพาราณสีมั้งผมไม่รู้ไปก็เท่านั้นโอ้ยเอาโคกมาวางโชว์แบบเนี้ยตู้เตอร์ก็ไม่มีนะน่าจะอุ่นน่าดูเขาไม่กินน้ำเย็นกัน น้ำก็เปล่าๆเลย ก็มีโรงงานน้ำแข็งหลอดผมว่ารวยว่ะ ใครสนใจนะ มาคุยกันรถเมย์เขาไปไหนเนี่ย จะจ่ายตังค์ได้ไหมเนี่ย เรามั่วขึ้นเราไปใกล้ๆในเมืองอะนะถ้าเราไปเข้าไปได้นะ แต่เขาจ่ายตังค์ยังไงปัญหาคือเขาไม่มีทอนผมแน่เลย อย่าง20เขาจะมีทอนเนี่ยโคล่ากินดีกว่า เห็นตู้แช่เราไม่ได้เมาเทนดิวด้วยบ้านเราไม่ได้กินกันนานแล้วเมาเทนดิวเอาสักหน่อยนะนึกรสชาติเมาเทนดิวแต่ก็ต้องคืนขวดนะต้องนั่งกินตรงเนี้ยไม่เป็นไรนั่งกินพักก่อนพักขาสักหน่อยเมาเทนดิวกี่ปีแล้วเนี่ยหลายที่แล้วนะผมเห็นน้ำอัดลมเนี่ยบางทีเขาติดป้ายไว้10 โลปีแต่พอเราไปถามปั๊บบรรยากาศเป็น15หรือเขามีกฎว่าให้บวก5สำหรับนักท่องเที่ยวบางที20เขาก็บอก25ผมก็ไม่รู้จริงเปล่าเอาเส้นเดียวก็ขวดละ5 บาทพี่จะลองเรียกรถไปแถวนี้ถ้าเขาจะไปไม่น่าหลงครับไอ้ที่ในตัวเมืองพาราณสีมันหลงง่ายๆเพราะมันตอกมันเยอะลองเรียกอูเบอร์สิได้อูเบอร์มาคันหนึ่งครับแอร์เย็นเฉียบโอ้ดีกว่ากับต้านะแต่ผมรู้สึกแผนที่เขาไม่ดีหรือยังไงไม่รู้อะมันไม่เหมือนบางทีเขาไม่ค่อยขยับเราก็นึกว่าเขาจะมาหรือไม่มาอันนี้น่าจะถูกกว่า3 ล้อที่มาเมื่อกี้ถูกกว่าออโต้นะแต่เดี๋ยวก็ต้องที่ไปเข้าเล็กน้อยแล้วจำไม่ได้แล้วค่ารถเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาเปิดแอร์ก็ชื่นใจแล้วราคาถูกกว่ารถออโต้เมื่อเช้าผมขี้เกียจต่อเขาเพราะว่าออกมาก็ไม่ทันตั้งตัวเขาบอก400ก็400อันนี้310 กว่าแอร์เย็นเฉียบแต่เดี๋ยวก็คงต้องให้เขาแบบ350ก็พอแต่ว่าสภาพรถก็ดีกว่ากัลต้าเยอะที่นี่เขาเปิดแอร์ทุกคันแต่ถ้าเทียบกับแก๊ปกับโบบ้านเราน่าจะดีกว่านะความสะอาดความอะไรเงี้ยแต่ที่กัลต้านี่ไม่ได้เรื่องเลยอะแต่ละคนหน้าแบบก็อยากบอกเลยนะที่นู้นก็คงลดน้อยลูกค้าเยอะจะกลับไปพักโรงแรมก่อนจริงๆจะเอาไปเดินกาดอีกรอบก็ได้นะสบายอยู่ใกล้โรงแรมมากอะแต่เราก็เดินมาหมดแล้วเมื่อวานเนี่ยเดินหมดแล้วไปเดินประมุขซ้ำอีกเพราะฉะนั้นถ้ามาก็2 วันก็พอได้อยู่ถ้าไม่ได้ไปไหนต่อไปวัดนู้นวัดนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่สายมูนะแต่ถ้ามา2 คน3 คนอะไรเงี้ยมันยังมีกิจกรรมไปทำด้วยกันไปนั่งชิวๆไปนั่งถ้ามาคนเดียวเราก็ไม่เที่ยวก็นอนมี2 อย่างไม่เที่ยวก็นอนก็กินมีอยู่แค่นี้แหละ
ที่นี่ทะเบียนรถก็จะ UP ก็เขาจะแบ่งเป็นรัฐๆนะรถของกาตาร์จะเป็น WE ก็คือ WB ไม่ใช่ WB West Bengal อันนี้อุตรประเทศ UP U ก็อุตร P ก็ประเทศก็จะแบ่งเป็นรัฐแต่เลขมันเยอะเกินอะประมาณจำ4 ตัวให้ได้อะเพราะตอนมานี่เครียดนะรถคันไหนถูกไหมอะไรเงี้ย เพราะสีมันเหลืองสีมันขาวเหมือนกันหมดแล้วเลขทั้งหมด10 ตัวทะเบียนรถอะตอนนี้รู้ทิกอะจำ4 ตัวหลังพอเอาถ้ารถคันไหน4 ตัวหลังเหมือนกันนี่ก็คือซวยไปเนี่ยตามหน้าบ้านหลายบ้านเลยนะเขาจะมีเนี่ยตัดฟืนไว้แบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเอาไปเผาศพตรงท่าน้ำนะเขาใช้ไม้เท่าไหร่แต่ละวันเผากันตลอดเวลาพอคุณไปเดินมั่วๆเดี๋ยวก็มีศพหามมาแล้วว่าเมื่อวานก็เจออันนี้แม่น้ำสาขาไม่ใช่ของคาไปตรงนั้นเป็นสถานีรถไฟคราวหน้าใครชวนมาผมจะแก้มือนะจะเตรียมตัวรถไฟไว้ให้พร้อมเลยต้องวางแผนนานๆความจริงนั่งเครื่องมาลงมันกาตาร์แล้วก็ต่อมานี่ก็ชิปสักไม่เกิน7 วันก็ได้อยู่นะถ้าจะเอาเจาะของผมมันจับชายแล้วเกินไปโน่นก็อยากไปนี่ก็อยากไปมันหมดหลายเมืองเลยเหมือนมาเซอร์เวย์ก่อนว่าเมืองนี้มันเป็นยังไงมาสีนี่ถ้าอยู่แบบ slow life ก็ได้นอนเล่นๆเอาไปเดินวันหนึ่งกลับมานอนวันหนึ่งไปนั่งชิวๆแต่มันต้องมีคนมาด้วยเอามาคนเดียวก็2 วันนี้ก็เหลือแลละพวกนี้ก็ว่างกันเนี่ยผมสงสัยว่าเขาปลูกต้นไม้ยังไงถึงจะพอนะมานั่งคิดดูนี่เขาเผาอย่างนั้นทุกวันโอ้ยเป็นที่เป็นหลายๆไร่ก็ปลูกไม่ทันต้นไม้น่าจะเหลือน้อยมากแล้วว่าเขาไปตัดมาจากไหนมันต้องมีสวนป่ามีอะไรเงี้ยต้นไม้นี้จะทรงเดียวกันเลยนะเหมือนไม้มะขามไม้อะไรสักอย่างแต่ว่ามันปลูกไม่ทันหรอกต้นไม้มันใช้เวลาต้นหนึ่งเปาะ10 เป็น5 ปี 10 ปีกว่าจะได้สักต้นแล้วเขาเผาทุกวันแบบเนี้ยเผาไม่มีหยุดเพื่อนๆใครสนใจว่าหลังนัดกันมาเลยนะจากเจาะเมืองไหนอยู่ได้เมืองละ5-6 วันก็ได้แล้วย้ายไปบ่อยก็เหนื่อย อย่างวันนี้ผมออกมาเที่ยวเนี่ยผมค่ารถนะไปกับ20ประมาณเกือบ30 โลเลยก็ไปกลับก็200 กว่าบาทไม่ถึง300อ่ะค่ารถแท็กซี่นะแท็กซี่กับ3 ล้อแล้วก็ค่าอาหาร100ก็ตก300 กว่าบาทวันนี้ใช้ตังค์ไปเท่านี้ถูกกว่านั่งรถไฟฟ้าบ้านเราฮัลโหลนอนเป็น10 วันยังได้ทีหลังสนใจรวมกันมาจะเจาะเมืองไหนอันนี้ต้องเจาะเป็นเมืองสัก2 เมืองย้ายไปบ่อยเหนื่อยแรมละขึ้นให้พักก่อนถ้าไปเที่ยวกาดก็ไม่มีค่าใช้จ่ายละเดินใกล้ๆค่ารถ310ผมจ่ายเข้าไป350เขาขอบคุณใหญ่เลยไม่เหมือนขยานะขยาโลก
เอาจริงๆคือผมไม่ไหวละ ผมกลับมาที่โรงแรมผมเอาเมนูอาหารมานั่งเซิร์ช Google ดูนะ ทุกเมนูไม่มีเนื้อสัตว์เลยอ่ะ ทุกเมนูเลยนะเขาอยู่กันได้ยังไงเนี่ยมันอึดอัดกันนะ เราอยากกินเนื้ออยากกินอะไรสั่งมาที่ไรก็เจอ แกงถั่วแกงผักอะไรอยู่อย่างเงี้ย แกงเครื่องเทศวนอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เลยออกมาเดินหาร้านอาหารที่คิดว่ามันจะมีเนื้อสัตว์บ้างอะหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอะตอนเนี้ยอยากกินไข่เจียวก็ยังได้นะ มันมีแต่แกงถั่วแกงอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อนว่ามีร้านไหน มันต้องมีบ้างอะผมลองเซิร์ชใน Google นะ แล้วก็เดินมาไม่รู้จะเจอหรือเปล่าล่ะว่าเดี๋ยวนี้คนแถวนี้เขากินแกงมีร้านตามที่เซิร์ชเจอมา แต่ปรากฏว่าปิดครับเขาไม่กินเนื้อกันเหรอปิดหรือเปิดมันปังกันไม่เปิดนะคำแย้มอยู่อันนี้แน่นอนมีปลา มีแกะมีข้าวด้วย ข้าวน่าจะถูกมันเนี่ย50จริงเหรอปลาหรือแกะดีอินเดียเขาก็จะสไตล์เนี้ยเอาน้ำมาขวดมาเริ่มเลยนะคุณจะมากี่คนก็ตามถ้ามาหลายคนก็หลายขวดมาคนเดียวขวดมาเริ่มละร้านนี้ก็จะออกแนวอะไรล่ะโอ้ถามว่ามีซับเลี้ยงป่ะบอกว่ามันสไปซ์เป็นร้านแนวมอเตอร์ไบค์เห็นสิงมอไซค์มานั่งผมสั่ง แกงกลมาแกะแล้วก็ข้าวสวยเดี๋ยวลองดูน้ำยี่ห้อนี้ขายทั่วอินเดียผมไปที่ไหนก็จะเป็นยี่ห้อนี้ซิลลี่ไม่รู้เขาเป็นใครนะหน้าตาเขาจะเนี่ยหน้าตาเขาจะเชื่อมั่นในซิลลี่ตกลงที่อินเดียนี่เขามัตตันนี่เขาไม่ใช่เนื้อแกะนะน่าจะเป็นเนื้อแพะแต่เขาก็ย้ำให้ผมสั่งนานแต่ผมเจอข้าวสวยนี่ก็สุดยอดละเป็นกุลามาแพะน่าจะเป็นแพะกับข้าวสวยเป็นแกงกุลามาแพะกลิ่นหอมฉุยเลยนะโอ้ข้าวนี่ขนาดตรงนี้50 บาท50 รูปีก็ประมาณ10 กว่าบาทนะครับข้าวสวยคือผมเพิ่งได้กินเนื้อสัตว์เป็นครั้งที่2นะจากกินครั้งแรกที่โกลกัตตาที่โรงแรมวันนั้นก็กินเนื้อปลานอกจากนั้นก็เนี่ยวันไหนได้สั่งข้าวสวยเนี่ยคือวันนั้นอิ่มแน่นอนมาอยู่นี่คือท้องมันพ่องๆยังไงไม่รู้มันเอียดๆอะกินแต่แกงเครื่องเทศทุกวันมีเอียนวันนี้จะได้กินแพะหรือแกะก็ไม่รู้แต่จริงๆน่าจะเป็นแพะถ้าเป็นอินเดียเขาบอกว่ามัตตันคือแพะจริงมันคือแกะแล้วก็มีหอมมีมะนาว
จะโซโล่แล้วก็จะเป็นแพะนั่นแหละก็ดูแล้วมีกระดูกมีมันตอนนี้เขามีแต่แพะกับไก่ปลาไม่มีงั้นก็เวจจี้ไปเลย ก็ยังดียังมีทางเลือกวันน้ำแบบนี้เนี่ย ชาวอินเดียเขากินกัน โดยไม่ต้องใช้แก้วเหมือนเรานะเขากินมากี่คนก็กินขวดเดียวกันได้หมด แต่เขาจะไม่ให้ริมฝีปากแตะกับขอบขวดนึกออกไหมคือแหงนคอขึ้นอ่ะ แล้วก็เทเขาก็ทำกันอย่างชำนาญนะแหงนคอแล้วก็เทน้ำลงคอ โดยไม่ให้แตะริมฝีปากเลยอ่ะเขากินกันได้ทั้งโต๊ะเลยนะขวดเดียวไม่มีแก้วเลยไม่ต้องใช้แก้วท่านเรียนอย่างที่เห็นคนมาบ่นให้ฟังนะที่อินเดียเนี่ยร้านอาหารถ้าระดับที่ไม่ต้องหรูหรามากถ้ามีบริกรหรือคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะต้องมีหน้าที่ตักอาหารใส่จานให้กูประทานทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นแกงเข้ามาคือต้องนั่งเฉยๆฮะแล้วบริกรจะเป็นคนตักให้เนี่ยร้านนี้ก็มีเนี่ยเราก็จะตักให้คนนู้นคนนี้แต่ของเราไม่ต้องก็คงรู้ธรรมเนียมไทยเขาตักให้หมดเลยนะข้าวแกงกี่ช้อนข้าวกี่ทีเช็คบินมา566พร้อมจ่ายแบงค์พันไปเขาไม่มีทอนเอาไปแลกตังค์ก็แลกไม่ได้สรุปเขาไปขอแลกกับคนที่เข้ามาทานอ่ะเขาให้แบงค์50ผมมา8ไปอ๋อสุดยอดเลยผมก็เลยที่เหลือผมเลยติ๊บให้เขาไปแล้วก็บอกขอโทษเข้าไปแล้วเขาไปเดินแลกตั้งหน่อยเขาขอโทษเขาก็โอเคนะเพราะที่เหลือผมติ๊บเข้าไป34ลูกปีก็10 กว่าบาทเขาก็โอเคโชคดีได้แบงค์50มาซึ่งกำลังขาดแคลนพอดีเลยได้มา8ใบแบงค์50เรามีใช้แล้วร้านเมื่อกี้เป็นร้านใหญ่นะเขากินเนื้อแพะกันทุกคนเนี่ยคนกินเนื้อต้องมาร้านนี้ไม่มีใครสั่งไก่ไม่มีใครสั่งแกงถั่วอะไรทั้งสิ้นกินเนื้อแพะแล้วเขาก็แทะกระดูกกันเก่งมากเลยนะผมไม่ไหวไม่ใช่นั่นหรอกมันไม่ค่อยดีทักษะไม่ค่อยดีแต่ประเด็นคือร้านใหญ่ขนาดนั้นแบงค์500ไม่มีทอนผมจะชี้ให้ดูว่ามันยากอ่ะไปแล้วมันไม่มีเนี่ยตอนที่ผมสะสมแบงค์ย่อยไว้ได้พอสมควรแล้วล่ะเพราะคิดว่าไปต่อไปก็ไม่อดตายแล้ว นี่เป็นสระน้ำอะไรของเขาไม่รู้ผมเดินผ่านเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวอะไรกันไปมีฟืนนี่เขาจะทำโรงแรมหรือว่าจะทำว่ากาดเผาศพลักษณะเหมือนกาดเผาศพนะแต่มีโรงแรมอยู่ข้างๆเยอะแยะเลย3 โรงแรมได้3-4 โรงแรมแต่ตรงนี้น่าจะเป็นกาดแต่ทำไมเขาทำเป็นบนดบแบบถ้าใครพักโรงแรมแล้วมีกาดเผาศพอยู่ข้างๆนี้บันเทิงอ่ะจริงๆเขาเรียกกาดมันจะไม่เชิงคาดอ่ะมันกาด GHAT กาดมันไม่ถึงกับกาดหรอกมันกาดวันนี้ยังมีอาราตีเนี่ยคนมานั่งจองที่กันอีกแล้วดูก็ได้ทั้งวันพวกที่อยู่บนเรือเนี่ยอย่าบอกว่ามาดูอาราตีนะเขามาทำไม
ว่าจะกลับไปเคลียร์ของที่โรงแรมหน่อยวันนี้ว่าจะเข้าเร็วไม่อยากนอนดึกแล้วแต่สุขภาพแย่มากถ้าจะล่องเลยสักรอบก็ได้ แต่ว่าพอแล้วล่ะเอาไปทำตัวฟรีๆบ้างที่นี่เขา100 ล้านความเชื่อจริงเมื่อกี้มีสาวๆอายุ 15-16เขาเดินร้องเพลงมาเป็นหมู่คณะเลยนะพาหน้าเด็กๆเลยแหละอายุ 15-16 ผู้หญิงเดินร้องเพลงตีกลองกันมาเขามีความเชื่อของเขาถ้าใครมาเที่ยวแล้วมาพักแถวนี้นะก็เหมือนมาเที่ยวงานวัดทุกวันอะเขามีงานรื่นเริงทุกวันเดี๋ยวเราจองแล้วมาดูได้ตลอดถ้าแดดร้อนๆก็รอให้แดดร่มๆหน่อยเย็นๆนะไม่ออกมาที่ทุกวันแต่ถ้ามาเที่ยวหน้านี่น่าจะไปเรียนรู้การสแกนแต่คิดว่าคงต้องมีซิมอินเดียหรือไม่ก็ธนาคารมีแอคเคาท์ธนาคารอินเดียไม่งั้นจะเอาตังค์ที่ไหนมาสแกนतुम जाओ जाओ देख के बता दो ना उतार लेंगे अपना साथ में जाओ खाली अरे गंगा จริงๆจะเดินขึ้นไปก็ได้เนี่ย200เองอะ66 บาทเนี่ยอยากล่องเรือเนี่ยมีทุกลำเลยเนี่ยที่เขาจอดรออยู่เนี่ยแต่ว่าผมว่าวันนี้จะกลับไปพักแล้วมันมีแบบนี้ทุกวันเนี่ยถ้าอยากมาดูเมื่อไหร่ก็ได้มานอนโรงแรมคืนละ1,000 บวกลบ200-300อย่างเงี้ยนะแล้วก็ค่าอาหารวันละ200-300เนี่ยอาหารก็ไม่แพงหรอกค่าเดินทางไม่มีให้เดินใช้ขา2 ขาเดินอยู่นี่ใช้ตังค์วันละ300-400อย่างมากอยู่สัก10 วันआवाज को सुन पा रहे हैं तो जिस भी दुकानदार ऊपर की ओर गैस लगाते सामान इत्यादि बेच रहे हैं कृपया उनको आप लोग देखें उसके तत्पश्चात आरती में सभी बनाएंगे और अपनी बाईं ओर से भैया सभी लोग बैठे नीचे ไม่มีใครยุ่งกับพี่เขาเลย बैठ जाइए सज रही है वहाँ से एक कतार बंधन से लाइट लगते हुए माँ गंगा का टीका आरती प्रसाद ทุกที่อ่ะจะมี VIP เมื่อวานนี้ได้เดอะโซเมตก็เกือบมี VIP มา VIP ของ VIP อะไรเยอะแยะหมดเนี่ยจะดูอีกไหมล่ะมีทุกวันอ่ะแล้วมีหลายเวทีด้วยนะ อันนี้ก็ท่าเดียวกันนะแต่ว่า सभी लोग มี2 เวทีเลย खड़े न रहें क्योंकि अगर आप खड़े होंगे कोई बैठ जाएगा तो आपको स्थान नहीं मिलेगा हम सभी के आप सभी श्रद्धालु भगवान के मंदिर में बैठे हैं और उनके मंदिर में उनके नाम का के ऊपर कभी कठोर दृष्टि से नहीं देखेंगे लेकिन कभी कठोर दृष्टि से नहीं देखेंगे और इन 9 ग्रहों में सबसे प्रबल 2 ग्रह होते हैं एक शनि और दूसरे मंगल आप देखते होंगे कि श्री हनुमान जी महाराज के मंदिर में शनिवार और मंगलवार के दिन भयानक भक्तों की भीड़ रहती है इसी कारण कि 9 ग्रह हमारे ऊपर प्रसन्न रूप से हमारे ऊपर दृष्टि करें तो आज शनिवार है हम सभी भक्तगण एक साथ श्री हनुमान चालीसा का पाठ करें
กลับไปพักดีกว่าจริงๆก็อยู่ได้ทั้งวันอ่ะเนี่ยแต่ถ้าไม่มีธุระอย่างอื่นนะมีรถบังคับด้วยเหรอเอามาล่อเด็กอีกปัญหาหนึ่งคือแอร์ที่โรงแรมมันหนาวมากผมแก้ไม่ตกจริงๆอ่ะเมื่อวานนี้ต้องใช้คำว่าหนาวเกือบตายผมต้องในสุดก็ตัดสินใจปิดแอร์ถึงจะนอนได้รอดมาจนถึงเช้าปัญหาใหญ่คือเขาไม่ตีเส้นแบ่งเลนอ่ะที่นี่อ่ะคือเวลาค้างก็ค้างก็อยู่อย่างนั้นอ่ะไม่มีใครขยับให้ใครพวกสวนเลนมาก็ค้างไอ้ข้างคือไปกันไม่ได้อ่ะเจอเยอะมากเลยคันเดียวขวางทั้งถนนอ่ะ แต่ที่นี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นเขาตีเส้นแบ่งเลนBuddhism. Yes, because it's Buddhism. around here is Buddhism. Very nice, very nice. Are you Buddhism? Thailand. You Hindu? I am all Hindu, Okay. Hindu Brahmin Oh, priest. You know, Hindu Brahmin priest. I'm not sure. Oh, you're Thailand. You have some Brahmin and Brahmin priest. yes. Very nice. I like Thailand. Have you ever go there? No. Lot of tourists coming. I am on my side service Buddhism trip. Bodh Gaya, Yes. Sarnath, I just come from there. Kushinagar, Yes. Kushinara, Yes. Kapil Vastu. Every side is visit. You have ever go? This building is the administration building. อันนี้น่าจะเป็นสุเหร่ามัสยิดนะมองไม่เห็นมากมีแต่ด้านนอกพี่เขาชวนคุยตลอดทางเลยประเด็นคือพี่เขาทักว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะผมเลยบอกเขาว่าเป็นคนไทยอันนี้กำลังจะเดินทางไปสนามบินนะครับระยะทางประมาณ30 กิโลใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเราตอนนี้สถานีรถไฟของวาราณสีขบวนเขายาวนะแต่หาโอกาสขึ้นยากจองต้องไปหาเอเจนต์ที่คุยรู้เรื่องอันนี้คันนั้นก็วิ่งถอยหลังนะ มาผิดเลนเขาวิ่งถอยหลังสวนเลนมาวันนี้ผมกลับมาที่ท่าอากาศยานพาราณสีตอนนี้ผมจะไปจากเมืองพาราณสีละตลอดทางพี่เขาก็ชวนคุยนะเขาสวมวิญญาณไกด์เขาเล่าเรื่องประวัติเมืองอะไรเขาไปเรื่อยเปื่อยสุดท้ายเราก็ต้องชอบในบริการเขานะก็ต้องสมหน้าคุณเขาไปคนไทยก็ใจอ่อนอย่างนี้แหละถ้าเจอของคนดีๆเขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาแต่เขาดีกับเราเขาก็นั่นแหละนะอย่างที่ว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คอินแล้วก็หาข้าวทานเนี่ยยังไม่ได้ทานเลยแต่พี่เขาแฮปปี้อ่ะแล้วพอเราติปเขาเนี่ยโอ้ยอยากเจอคนไฟต่อไปขอให้ได้เจอคนอีกอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นแอร์อินเดียนะแต่ยังไม่รู้เลยเคาน์เตอร์ไหนเนี่ยที่พาราณสีนี้เขาไม่มีซุ้มอาหารเป็นจริงจังนะน่าจะมี
เบเกอรี่กินรองท้องก่อนเดี๋ยวเราไปแอร์อินเดียนี่มัน full service มันน่าจะเขาน่าจะมีอะไรเสิร์ฟให้กินเหมือนตอนที่เรานั่งภูฏานมาชิคเก้นทันดูรีอันนี้เป็นไฟล์ทรานสเฟอร์นะ อีกแล้วเป็น Windows Seat ทั้ง2 เที่ยว เพราะว่า ตอนเช็คอินก็แจ้งพนักงานเข้าไปว่ามี Windows Seat ไหมถามว่ามี Windows Seat ไหมเขาก็ใส่หัวแล้วก็จัดการให้ทันทีเลยใส่หัวก็หมายถึงว่าได้เลย ไม่เหมือนใส่หัวบ้านเรานะใส่หัวคือเขาจัดการให้เลยก็ได้นั่งริมหน้าต่างทั้ง2 เที่ยวเลย ก็เลยเดี๋ยวต้อง security check ไปสองรอบจากนี่ไปรอบหนึ่งแล้วก็ไปทรานสเฟอร์ที่นิวเดลีอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเหลือขากลับใกล้ละบินอีก3 เที่ยวก็ถึงบ้านละตอนนี้ได้มาเป็นแซนด์วิชชิคเก้นซาลามี่ลองท้องไปก่อนอย่างดีก็ยังมีไก่ยังมีชิคเก้นจริงๆไอเดียมันเป็น full service นะมันน่าจะมีบริการอาหารแหละเหมือนตอนขามาที่เรามากับบินมากับภูฏานนั่นก็ full service เหมือนกันน่าจะมีอะไรให้ทานแต่ว่าก็ตอนนี้หิวแล้วรู้สึกจะไม่มีที่ชาร์จแบตผมเดินหาแล้วต้องนั่งรอแต่ก็ไม่มีอะไรมากเจอแล้วแต่ไม่รู้เสียบได้หรือเปล่าแต่คิวเขายาวมี3 เครื่องเองน่าจะยากสีเพอร์เฟกทุกอย่างผมบอกเลยนะผมให้ไปเลย10 คะแนนเต็ม10 กะโหลกไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลงเครื่องมานะแล้วก็ security check สุดยอดเป็นระเบียบมากก็จะมีตัดแต้มเท่าหน่อยก็จะเป็นการให้บริการอ่ะซึ่งเขาพี่นอกพี่เทาเกินไปนะผมว่าทั้งที่โรงแรมทั้งคนขับรถอ่ะมันจะเป็นเราก็เลยต้องชิปไปเข้าไปนอกนั้นดีหมดไม่มีอะไรจกตาเลยเนี่ยพลังสีคุณต้องมาอีกเนี่ยถ้ายังมีโอกาสนะทีหลังอ่ะใครจะชวนผมมาเลยเนี่ยดี security check เขาก็เป็นระเบียบไม่ขี้สงสัยอะ อะไรนิดอะไรหน่อยแล้วเขาสแกนปุ๊บจบไม่มาไอ้นู่นอะไรไอ้นี่อะไรเงี้ยเขาจัดให้นั่ง emergency door เลยนะก็คือเขาคงดูหน้าเราอะว่าเรายังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่เพราะว่าคนนั่ง emergency door เนี่ยเขาจะไม่ให้คนแก่มานั่งไม่ให้เด็กมานั่งแต่ว่าเขาก็หาคนลงอยู่แล้วเขาก็ได้เรามา จะดูแม่น้ำคงคาปีกบัง มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นแต่เมฆ
ตอนนี้เวลาที่นี่5 โมงนะครับผมมาถึงท่าอากาศยานอินทิราคารทีกรุงนิวเดลีเวลา5 โมงแต่บรรยากาศมันครึมๆมืดๆก็อย่างที่บอกครับถ้าเทียบบ้านเราก็6 โมงครึ่งก็น่าจะใกล้มืดแล้วที่บ้านเราที่นี่ก็สว่างเร็วมืดเร็วที่เขาขับมาถึงเร็วนะครับจริงๆตามกำหนดการจะถึงเดลีประมาณ5 โมงครึ่งนี่จริงๆยังมาถึงจริงๆยังไม่ถึง5 โมงตอนนี้ผมต้องมีเวลาอีก3-4 ชั่วโมง17 18 19 20 21อีก4 ชั่วโมงเครื่องจะออกต่อไปผมจะบินต่อไปที่เมืองอมริสานะครับ อันนี้เป็น transfer flight ซึ่งกระเป๋าผมเช็คทูไปแล้ว ไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่านะ ก็ต้องลุ้นอีก ผมก็เดินตัวปลิวออกมา แต่ถ้าเป็นปกติ ผมควรจะนั่งไฟฟ้าออกไปเที่ยวสักพักใช่ไหม แต่นี่มันมีแค่4 ชั่วโมงผมก็ไม่อยากเสี่ยงผมก็ว่าจะอยู่ในแอร์พอร์ต เมืองอมริสาเป็นเมืองชายแดนของรัฐปัญจาบนะอยู่ในรัฐปัญจาบแล้วก็อยู่ติดชายแดนประเทศปากีสถานติดกับเมืองละฮอร์ระยะทางจากพาราณสีที่ผมบินมาเนี่ยไปอมริสาเนี่ยประมาณ 1,300 กิโลประมาณเชียงรายไปเบตงบ้านเรานะเชียงรายไปเบตงแต่ที่อินเดียเนี่ยถ้านั่งรถก็ใช้เวลาเกิน1 วันนะ1 วันหมายถึง24 ชั่วโมงอะเกิน24 ชั่วโมงแน่นอนเพราะจากพาราณสีถ้าจะนั่งรถมาแค่เดลีนี่ก็ประมาณเกือบวันหนึ่งแล้วแหละอันนี้คือรถไม่ค่อยติดนะผมไม่รู้ติดหรือเปล่าแต่ผมเช็คดูนะเพราะนั้นนั่งเครื่องบินเที่ยวนี้คุ้มมากอ่ะผมจองไว้ตอนลงที่กังกาตาเสร็จปั๊บผ่านตม.ผมก็จองเลยไฟล์นี้ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ คุ้มมากอ่ะเป็นไฟล์ที่คุ้มที่สุดแหละ 2,000 กว่าบาทก็ตีนะเที่ยวละ 1,000 เที่ยวละ 1,500 อ่ะก็เดี๋ยวจะไปถึงอมริสาก็ประมาณนู่นอ่ะ 4 ทุ่มกว่านั่นแหละผมต้องเข้าโรงแรมจำไม่ได้แล้วว่าสนามบินห่างจากโรงแรมกี่กิโลแต่ไม่เยอะเหมือนที่พาราณสีประมาณสัก10 กว่ากิโลหรือว่า20 โลจำไม่ได้ละเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีเนี่ยผมไปเดินเล่นในสนามบินดีกว่าเนี่ย4 ชั่วโมงผมจะทำอะไรวันนี้ผมมาทดลองสแกนคูปองเพื่อ Wi-Fi ถ้ามีเวลาก็ลองเอาโน้ตบุ๊กมานั่งเคลียร์อะไรอย่างนี้ไม่รู้จะใช้ได้เปล่าไม่เคยตอนนี้ผมได้รหัส Wi-Fi มาแล้วนะเขาให้สแกนพาสปอร์ตแล้วก็เวลาเหลือประมาณ 3-4 ชั่วโมงคือเอาเป็นเพียงก็ซื้อ3 ชั่วโมงแหละเพราะต้องไปบอร์ดดิ้งต้องไปบอร์ดดิ้งก่อนชั่วโมงก็เลยหยิบเอาโน้ตบุ๊กมาเคลียร์ละที่ยังมีอยู่แล้วก็ไปสแกนพาสเวิร์ดของ Wi-Fi มาไม่รู้ใช้ได้เปล่าผมยังไม่อยากออกไปจากบริเวณนี้เพราะคนมันน้อยดีถ้าออกไปก็คือเข้าไม่ได้ละมันต้องเป็นพื้นที่ตรงนี้เราอยู่ที่ Arrival ถ้าออกไปก็ต้องไปเข้า Departure ละคนจะนั่งรอกันเพียบเลยเดี๋ยวแย่งกันตรงนี้มันไม่มีใครมานั่งเพราะว่าเขามาถึงเขากลับบ้านกันก็เลยนั่งตรงนี้ดีกว่า
ผมถามอะไรเจ้าที่ผู้หญิงเขาก็สายหน้าทุกอย่างก็แปลว่าใช้ได้หมดที่ผมถาม ผมก็เลยนั่งรอที่นี่แหละ ที่นี่เขาออกมาเนี่ยอะไรว่างเนี่ยเขาออกมาเขาก็เดินบิ่งกลับบ้านกันหมดแล้วไม่มีใครมานั่งอ้อยอิง แต่ถ้าไปดีพาร์เจอร์เนี่ยคนจะนั่งรอกันเต็มเลย ใช้ได้แล้ว เมืองอมฤตสาที่ผมจะไปนี่อยู่ในรัฐปัญจาบ ซึ่งเป็นพื้นที่ของชาวซิกนะที่พ่อหัวสมัยเด็กๆถ้าเราพูดถึงคนอินเดียเวลาเราไปเห็นคนขายโรตีอะไปคุยกับเขาเขาไม่ใช่คนอินเดียเราก็เลย ถ้าคนอินเดียถ้าพ่อหัวมาเนี่ยเขาจะเป็นคนอินเดีย เราก็คิดว่าคนอินเดียต้องพ่อหัวถ้าไม่ใช่ถ้าพ่อหัวเนี่ยต้องเป็นชาวอินเดียแน่นอนก็พื้นที่ของชาวซิกก็ตอนนี้ยังวงเวียนอยู่ในส่วนของarrival ของสนามบินนะผมยังไม่ได้ออกไปเลยเพราะว่าถ้าออกไปแล้วมันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวพอใกล้เวลาค่อยไปเดี๋ยวผมจะย้ายไปฝั่ง departure ละที่นี่เขามีอะไรให้ทานเยอะอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องไปเขาก็มีของว่างให้ทานอยู่ดีก็เลยไม่เอาอะไรดีกว่านี่ประมาณ40ผมมาถึงเรา5 โมงก็นั่งทำอะไรอยู่จนถึง1 ตอนนี้40แล้วเข้าเวลาได้ดีเลยไม่กล้าเข้าไปในเมืองเดี๋ยวผมจะย้ายไปทางดีพาร์เจอร์เตรียมไปให้เขาตรวจค้นอีกครั้งหนึ่ง โดนค้นเบื่อต้องโดนค้นน่าจะกรึบซะหน่อยนะอันนี้มันดิวตี้ฟรีหรือเปล่ามันส่วนอากาศยานอินทิราคารชีคล้ายๆสวนภูมิอะแต่ผมว่าสวนภูมิจะพอกันแล้วมั้งเห็นเคาน์เตอร์การบินไทยเราคิดถึงบ้านที่เห็นโรงแรมมาริออทเขามารับเขาติดชื่อคนไทยผมก็ไม่ได้เจอคนไทยนานละหลาย21 22 23 24 25 26 27นี่8 โหลหรือ8 วันแล้วเนี่ย12 13 14 15 16 17 18โอ้โหผมว่า8 วันละถามว่าคิดถึงบ้านไหม คิดถึงตลอดตั้งแต่คือคนไม่เคยนะคนเคยเดินทางแบบนี้บ่อยคงไม่รู้สึกอะไรหรอกคือเดินทางคนเดียวบ่อยๆแต่ว่าประเด็นคือมันคนเดียวเนี่ยมัน 4-5 วันเนี่ยผมสบายมากเลยนะผมดูแล้วเนี่ยโอ้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่ยังเหลือเป็น10 วันไม่ธรรมดามาครั้งแรกก็โซโล่เดียวยาวรวดอย่างเงี้ยคือถ้าไปครั้งแรก 5-6 วันเนี่ยผมว่าจิ๊บๆอะไม่รู้สึกอะไรหรอกผมไปได้หมดอะไปจีนไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยสบายเลยอะ5-6 วัน 7 วันไม่ดราม่า นึกแล้วกลับมาลื้อเละเทะอีกแล้วสนามบินนี้ เดี๋ยวขาออกเดี๋ยวจะต้องโดนค้นอีกครั้งวันกลับนะที่สนามบินเนี้ยแต่ครั้งนั้นจะเป็น international flight น่าจะลื้อหนักกว่านี้อันนี้ domestic ยังโดนลื้อโอ้แต่มาพาราณสีนี่สบายสุดละพาราณสีนี่สบายสุดโอ้ยนี่มีฟู้ดคอร์ทด้วย
ร้านเยอะอยู่นะแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรเกตเขาเปิดแล้วผมมัวแต่เก็บของหรือออกมาพอจะเข้ามาก็อุ๊ยไอ้นั่นลืมหรือเปล่าไอ้นี่ลืมหรือเปล่าหาทีละอย่างทีละอย่างใช้เวลานานนี่ร้านขนมอะน่ากินช็อกโกแลตเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะกินอะไรเลยนะช่วงเนี้ยถามว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยมากต่อไปจะเดินทางแบบ slow life แล้วคือหลังจากนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราละเราไม่ได้ล็อกอะไรไว้ละเราจะอยู่ตรงนี้กี่วันจะไปตรงไหนมันพลิกแพลงได้ละมาชมสนามบินอินเดียเขาก็ใหญ่เหมือนกันสนามบินประจำชาติเขามันแน่นอนอยู่แล้วแหละของผมเกตอะไรไม่รู้เพราะว่าตอนเช็คอินเนี่ยเช็คอินที่พาราณสีเขาไม่ได้ใส่เกตมาให้อ่ะต้องมาดูที่จอที่ดูแป๊บๆน่าจะ48 3:15 48เห็นพี่เขานั่งซัดเบียร์กันเอาให้วันกลับบ้านก่อนแล้วกันจบภารกิจตอนนี้มันมีเหมือนมีอะไรต้องทำเดี๋ยวไปจะเจออะไรเงี้ยก่อนกลับบ้านคงจะโล่งกว่านี้ ที่นั่งข้างในนี่สบายกว่าข้างนอกนะไม่น่ามีคนแย่งแต่มีที่ชาร์จแบตหรือเปล่า48ถึงแล้วตอนนี้ถึงเวลาของการด้นสดที่แท้จริงแล้วนะครับว่าจะไปที่ไหนต่อจะอยู่ที่ไหนกี่คืนจนกว่าจะถึงวันที่เรากลับมาที่สนามบินนี้ครั้งตอนนี้เราจะด้นสดแล้วไปแล้วนะเดลีแวะมา4 ชั่วโมงไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่ในสนามบินมาถึง5 โมง3 ทุ่มไปแล้วก็ไม่นานนะนั่งทำงานนั่งอะไรไปการจราจรติดขัดมากเลยเนี่ยว่าแท็กซี่อยู่บนรันเวย์ตั้งนานแล้วยังไม่ได้ออกเพิ่งได้ออกจะเจอกันนะเดลี
นี้คือหิวมากอะเวทอีกแล้วน่าจะเป็นเหมือนมื้อเมื่อตอนที่บินมาจากพาราณสีอะอันเนี้ยน้ำทองแดงจริงนะน้ำทองแดงหิวมากคิดถึงตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้4 ทุ่มแล้วผมหิวข้าว คิดถึงน้ำพริกแมงดานะ แล้วก็อมชุบไข่ทอด โอ้ไม่รู้จะพูดไปทำไมเดี๋ยวเขาจัดการไอ้นี่กับกลับถึงบ้านเที่ยวนี้ผมคงต้องถือศีลกินเจแล้ว เพราะทานมังสวิรัติแทบทุกมื้ออะแทบอะเพราะว่ากินเนื้อได้มื้อ2 มื้อ ไปที่อเมริกาก็คงหายากแล้วคงจะมีมังสวิรัติที่กินอย่างปรีเปรมฮัลโหล Payment. How much? How much? Full payment. ตอนนี้ได้รถแล้วครับ แต่ว่ารู้สึกตรงนี้ต้องต่อรองเยอะมาก ไม่ง่าย ก็พอดีโทรศัพท์เครือข่ายมือถือไม่ผมยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่นี่มันไม่มีเครือข่ายเลยแต่พอดีมันติดชายแดนปากีสถานไงก็เขาอาจจะเครือข่ายเขาเข้าไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่จริงมันต้องเขาบอกว่ามันมีเขาบอกยกเว้นพวกลาดักกับแคชเมียร์แค่นั้นตรงนี้ไปได้จริงๆเรามาถึงดึก5 ทุ่มกว่าแล้วก็ปัญหาสำคัญคือเน็ตไม่มีทำไมโรมมิ่งไม่จับผมก็ต้องทำเป็นแกล้งมี Google Map ไว้ในรถเรียกรถไม่ง่ายนะที่เนี่ยเพราะว่าถึงจะเป็น Official มันไม่มีเคาน์เตอร์เหมือนที่พาราณสีมันมีหลายเคาน์เตอร์มากไม่รู้อันไหนของจริงของปลอมนะผิดเพศหมดเลยแล้วก็ราคาก็โหดพอสมควรไม่ถึงก็โหดหรอกก็ระยะทาง12 กิโลก็เขาก็800ขึ้นทั้งนั้นนะ800ขึ้นก็200 กว่าบาทจริงๆก็จ่ายได้นะ5 ทุ่มกว่าแต่เรารู้สึกว่าโอ้โห30 โลทำไมมันราคาเท่ากันปลาสีถูกที่สุดแล้วผมก็เลยลังเลคราวนี้ก็โดนลุมล้อมจากแท็กซี่หลายเจ้าก็ได้มาคันหนึ่งก็เสร็จวันวิ่งมาพอจะออกจากสนามบินเขาบอกว่าต้องจ่ายทั้งหมดก่อนผมก็บอกว่างั้นผมลงเขาก็เลยอกให้วิ่งออกมาแล้วก็โอเคเขามาผมก็เริ่มเย็นลงผมก็คุยกับเขาคุยเรื่องถามเรื่องรถไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเปิดกีฬามานี่ตกใจนึกว่าบอลโลกกลัวโดนบล็อกอีกจริงๆไม่ง่ายนะผมจะบอกว่ามาที่นี่ไม่ง่ายคือถ้ากลางวันมันอาจจะดูดีกว่านี้นะกลางคืนดูเรามาถึงดึกแล้ว5 ทุ่มกว่า
ก็เลย ต้องปรับตัวอันนี้ดูสภาพห้องนะ ก็โอเคนะ นี่โรงแรมเขาก็เป็นโรงแรมในเครือรามาด้านั่นแหละก็เลย ราคาต้นๆก็ไม่แพง He will give